ำจิ้มดีปึ๊บปึ๊บกุ้งเหรอคะนี่มาแล้วก็กลับมาพบกับพี่พักแล้วนะคะกับช่องพันธุ์เดลี่วันนี้นะพี่พักพามากินบุฟเฟ่อะไรพี่อ้อบุฟเฟ่อาหารทะเลนะนี่ไงเขามีโลโก้อยู่ท่าเรือท่าเรือบุฟเฟ่ค่ะอาหารก็คืออาหารทะเลทั่วไปค่ะเข้าไปเลือกมาปิ้งมาเผาได้แล้วก็มีทำสดให้ด้วยอะไรให้ด้วยเยอะมากพี่พักก็ได้เราไปถ่ายตรงปรุงเมนูปรุงมาแล้วใช่ปะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเดี๋ยวเรามาชิมของที่เขาทำก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงจะผัดหมูกะหรี่นะรสชาติก็ดีนะคะกลางๆมันบรรยากาศดีนะเนี่ยนะบรรยากาศข้างๆเดี๋ยวซูมให้ดูเย็นแกะมาแล้วเมื่อกี้นี่เล็กพริกขี้หนูจิ้มเผ็ดอร่อยเผ็ดรสชาติดีเลยนี่กินตรงนี้ให้ดูกันนะคะน้องเบิ้ลข้าวน้องเบิ้ลมาแล้วขอบคุณค่ะนี่ก็อาหารมาบางส่วนแล้วนะอันนี้คือยำปูม้านะครับจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรสดไหมอะไรไหมเดี๋ยวรู้เลยบอกเขาว่าไม่เผ็ดนะมีสีเผ็ดน่าดูเลยแล้วมีเงินพอยำปูม้ารสชาติใช้ได้รสชาติคือดำเลยนะคือสดดีค่ะกุ้งกันกินมาไหนดีกุ้งทอดกระเทียมจริงๆพี่พักสั่งปลาทอดน้ำปลาอีกแล้วก็หมึกทอดกระเทียมแต่ว่าแจกหมดแล้วแจกไม่มาเลยที่โมถ่ายไม่ได้เขามีต้มยำด้วยนะปลาตัวใหญ่มากเขาไม่เป็นเขินเขามาถึงที่ต่อที่ถ่ายแต่ก็ปูดิปูเอาปูมากเลยอ่ะปูมากนะไม่มีเป็นมันๆเนาะอร่อยสุดก็ตรงมันนี่แหละสดแต่ว่าปูตัวผู้แอบโคกนิดนึงแต่ว่าปูตัวเมียแน่นดีนะการกินกุ้งนะอย่างนี้กุ้งเขาสดกินมาหลายวันหัวมันมากมันมาถึงตรงนี้เลยอ่ะอร่อยแล้วสั่งในนี้เป็นอีกยำกุ้งสดกับปลาทอดน้ำปลาไม่มาเลยอ่ะตัวใหญ่มากเลยเนาะจะเตรียมกินกันด้วยนะน้ำจิ้มดีแอบมาอีกแล้วนะคะจะบอกว่ายำอร่อยจริงๆอันนี้คือพี่พักสั่งเป็นยำกุ้งสดกุ้งเหรอคะ
นี่ มาแล้วมาแล้ว เอาพี่พักรับปลาสิ ปลา เดี๋ยวไม่เต็ด ไก่ชี นี่แล้วเราก็กินน้ำกินแก้มแบบนี้ปลาร้ากับเราขอชิมปลาหน่อยปลาทอดน้ำปลาของคนหัวหินนะอันนี้ยังไม่ได้ชิมนะ จะออกรสชาติหวานๆนะคะ ไม่ใช่แบบเค็มๆน้ำปลานะลองชิมแบบ จัง ใช่ ขอชิมก่อนดูค่ะดูค่ะอร่อยมากมาถึงสั่งเลยอ่ะแบบว่าอร่อยว้าวก็เดี๋ยวก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ หลังจากที่กินมาจบอิ่มแล้วเนี่ยนะก็เรามาสรุปกันเลยนะคะท่าเรือบุฟเฟ่อยู่ที่เขาตะเกียบนะเข้ามาเนี่ยทางเดียวกับวัดเขาลั่นทมเลยพอเราเจอวัดเขาลั่นทมเนี่ยมองซ้ายเลยค่ะเลี้ยวเข้ามาเลยก็คือร้าน ติดกับเซเว่น เลยติดกับเซเว่นนะคะ แล้วก็ราคาย้ำอีกทีว่าผู้ใหญ่499 บาทเน็ตนะส่วนเด็กครึ่งราคาค่ะ250 บาทราคานี้ไม่รวมน้ำนะพอเราเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เราจ่ายค่าอาหารก่อนค่าบุฟเฟ่ก่อนเลยแล้วก็เวลาเราสั่งน้ำเนี่ยเขามาเสิร์ฟเราก็จ่ายค่าน้ำไปเรื่อยๆตลอดก่อนนะคะแต่แอบตินิดนึงว่าน้ำแพงนิดนึงนะราคาค่อนข้างสูงเนี่ยโค้กขวดเท่านี้25 บาท วันนี้ตรงนี้ของเราหมดไป195 บาท แต่ก็พอเข้าใจค่ะว่าสมเหตุสมผลเพราะว่าเขาไม่ได้รวมน้ำด้วยความที่ว่าบุฟเฟ่เนี่ยอาหารทะเล499 บาทที่พักว่าถูกค่อนข้างถูกมากๆแล้วนะเราก็จ่ายค่าน้ำเพิ่มแพงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วเบสเสร็จเนี่ยสรุปว่าพี่พักแนะนำนะคะใครที่มาเที่ยวหัวหินพี่พักแนะนำให้มาเลยเพราะว่าอาหารหลากหลายมากอาหารรสชาติอร่อยกลางๆนะชอบรสแบบไหนก็น่าจะสามารถบอกครอบครัวได้แต่ไม่ต้องบอกเขาหรอกค่ะเพราะว่ารสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะถ้ามาเนี่ยสั่งเลยนะปลาทอดน้ำปลาอร่อยมากแต่ทำนานนิดนึงแต่ว่ามาต้องกินอ่ะเพราะกรอบมากเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่พักก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคลิปวิดีโอหน้าพี่พักจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะตอนนี้พี่พักมีช่อง Facebook แล้วก็ IG แล้วนะก็เข้าไปติดตามกันได้ไปพูดคุยกันนะถ้าเบื่อดูวิดีโอก็ไปดูอย่างอื่นกันบ้างเอาละค่ะเจอกันวิดีโอหน้านะเจอกันที่หน้าค่ะ